คุณผู้ชมเคยหงุดหงิดไหมคะทำไมชีวิตเราต้องถูกแบ่งเป็น24ชั่วโมงแบบนี้ล่ะทำไมไม่10ชั่วโมงไปเลยคะจะได้เข้ากับนิ้วมือมนุษย์ที่มี10นี่จะนับอะไรก็ง่ายกว่าเยอะใช่ไหมแล้วทำไม1ชั่วโมงต้องมี60นาทีอีกใครเป็นคนคิดระบบที่เหมือนตั้งใจทำให้คนงงแบบนี้คะเนี่ย เดี๋ยวนะครับคุณถ้าทำเป็น10ชั่วโมงจริงๆเราอาจจะได้ยินคนพูดว่าอีก 0.3 ชั่วโมงเจอกันนะครับแล้วคนทั้งโลกก็น่าจะงงเป็นหมู่คณะยิ่งกว่าเดิมอีกนะครับเนี่ยก็จริงแฮะ แต่เอาจริงๆนะครับคำตอบเรื่องนี้ไม่ได้มาจากกฎฟิสิกส์ล้วนๆหรอกครับแต่มันเป็นมรดกตกทอดที่เดินทางข้ามเวลามาไกลมากเลยครับจากอียิปต์มาบาบิโลนผ่านกรีกจนถึงยุโรปยุคนาฬิกากลไกเลยทีเดียวครับโหฟังดูยิ่งใหญ่งั้นวันนี้เรามาถอดรหัสกันค่ะว่าตัวเลขบนหน้าปัดนาฬิกามันมาจากไหนกันแน่ใน Zero to Know ค่ะเริ่มที่ไหนดีครับต้นกำเนิดเลยแหละครับใช่ค่ะต้องย้อนไปที่อียิปต์โบราณเลยจริงๆเอกสารประวัติศาสตร์บอกชัดเจนเลยว่าชาวอียิปต์เขามองกลางวันกับกลางคืนเหมือนเป็นคนละโลกเป็น2อาณาจักรที่แยกกันโดยสิ้นเชิงเลยนะคะแยกกันยังไงครับเนี่ยวิธีวัดเวลาไงคะกลางวันเขาใช้เงาแดดส่วนกลางคืนไม่มีแดดแล้วก็ต้องใช้ดาวค่ะใช่ค่ะดาวจริงๆนะคะไม่ใช่ดาวในใจเธอหรอกนะ แหมกำลังจะเคลิ้มเลยสรุปคือใช้วิธีวัดคนละแบบใช่ไหมครับถูกต้องค่ะแต่ไอเดียใหญ่ที่เขาวางรากฐานไว้คือเขาแบ่งกลางวันเป็น12ส่วนและกลางคืนเป็น12ส่วนรวมกันเลยกลายเป็น24ส่วนต่อวันนี่แหละค่ะอ๋อนี่คือที่มาของเลข24สินะมาจาก12บวก12นี่เองครับแต่ผมสงสัยเรื่องกลางคืนนี่แหละครับมืดตึ๊ดตื้อขนาดนั้นเขาจะรู้ได้ไงว่าผ่านไปกี่ชั่วโมงแล้วล่ะครับนี่แหละค่ะคือความอัจฉริยะของอียิปต์เขาใช้ไม้ตอยที่เรียกว่า decans หรือ decan นะคะซึ่งมีทั้งหมด36กลุ่มเลยทีเดียว36กลุ่มแล้วมันบอกเวลาได้ยังไงล่ะครับมันเหมือนเพลย์ลิสต์เพลงค่ะคุณผู้ชมลองนึกภาพนะคะพอฟ้ามืดกลุ่มดาวกลุ่มแรกขึ้นมาปุ๊บเริ่มนับเวลาผ่านไปสักพักกลุ่มที่2ขึ้นมาปุ๊บเปลี่ยนชั่วโมงมันเหมือนเขากดเปลี่ยนเลนของเวลาตามดาวที่โผล่ขึ้นมาเลยค่ะโหเปรียบเทียบเห็นภาพเลยนะครับเหมือนเพลย์ลิสต์12แทร็กดาวขึ้นทีละเพลงเราก็รู้ว่าเวลาเดินไปถึงไหนแล้วงั้นเหรอครับใช่เลยค่ะโดยเฉลี่ยนะคะ1ชั่วโมงกลางคืนจะมีกลุ่มดาวดีแคนส์ผลัดเวรกันขึ้นมาประมาณ3กลุ่มค่ะล้ำมากวิศวกรรมด้วยสายตาชัดๆเลยครับแล้วมีเรื่องพีคกว่านั้นอีกนะคะคือชาวอียิปต์เขาซีเรียสเรื่องนี้มากถึงขนาดมีการแกะสลักตารางดาวดีแคนส์ไว้บนฝาโลงศพด้วยนะคะฮะบนโลงศพเลยเหรอครับเพื่ออะไรครับเนี่ยก็เพื่อให้ผู้ตายบอกเวลาได้ในโลกหลังความตายนะคะจะได้ทำพิธีต่างๆได้ตรงเวลาโอ้โหตายแล้วยังต้องตรงเวลาอีกเหรอครับเนี่ยนึกภาพแล้วเหนื่อยแทนเลยครับ โอเคกลางคืนเคลียร์แล้วนะครับ12ชั่วโมงจากดาวแล้วกลางวันล่ะครับไหนบอกว่าคนเราชอบเลข10นิ้วมือทำไมไม่แบ่งกลางวันเป็น10เลยล่ะครับจริงๆเกือบจะเป็น10แล้วค่ะเดิมทีนาฬิกาแดดของอียิปต์แบ่งช่วงแดดจัดออกเป็น10ส่วนนะคะอ้าวแล้วอีก2หายไปไหนล่ะครับอีก2คือช่วงรอยต่อค่ะ1ชั่วโมงช่วงรุ่งอรุณคือแสงมาแต่ยังไม่เห็นดวงอาทิตย์และอีก1ชั่วโมงช่วงพลบค่ำคือดวงอาทิตย์ตกแต่แสงยังอยู่นะคะอ๋อเพราะนาฬิกาแดดมันทำงานไม่ได้ถ้าแดดไม่แรงพอใช่ไหมครับถูกต้องค่ะเขาเลยต้องกันช่วงแสงสลัวไว้อีกฝั่งละ1ชั่วโมงพอรวมกับ10ชั่วโมงแดดจัดก็เลยกลายเป็น10บวก2เท่ากับ12ชั่วโมงกลางวันเป๊ะเลยค่ะสุดยอดเลยกลางวัน12กลางคืน12รวมเป็น24จบปิ๊งเลยใช่ไหมครับเดี๋ยวก่อนค่ะยังไม่จบง่ายๆหรอกค่ะคุณคิดว่า1ชั่วโมงสมัยอียิปต์ยาว60นาทีเท่ากันเป๊ะๆแบบตอนนี้ไหมคะก็น่าจะเท่าสินะครับชั่วโมงก็คือชั่วโมงนี่นาผิดถนัดค่ะนี่คือจุดพีคของเรื่องเลยสมัยนั้นเขาใช้ระบบ temporal hours หรือชั่วโมงยืดหยุ่นตามฤดูกาลค่ะยืดหยุ่นยังไงครับเนี่ยคือไม่ว่าวันนั้นดวงอาทิตย์จะขึ้นนานแค่ไหนเขาจะหารเวลากลางวันด้วย12เสมอนะคะลองนึกดูนะคะหน้าร้อนกลางวันยาวมากแปลว่า1ชั่วโมงของหน้าร้อนจะยาวกว่าปกติส่วนหน้าหนาวกลางวันสั้นจู๋1ชั่วโมงก็จะสั้นนิดเดียวค่ะเฮ้ยแบบนี้ก็ได้เหรอครับงั้นถ้าผมนัดสาวหน้าหนาวผมก็ต้องรีบคุยเพราะชั่วโมงสั้นกว่าหน้าร้อนสิ ประมาณนั้นค่ะแต่มันเข้ากับวิถีชีวิตเกษตรกรรมไงคะทำงานตามแดดไม่ได้ทำงานตามตารางประชุมซูมแบบพวกเราหรอกนะจริงด้วยแล้วใครเป็นคนมาเปลี่ยนให้มันเท่ากันล่ะครับ
ต้องขอบคุณนักดาราศาสตร์ชาวกรีกค่ะ ชื่อฮิปปาคัส เขาเสนอไอเดีย equinoctial hours หรือชั่วโมงที่เท่ากันโดยเอาวันที่มีกลางวันเท่ากับกลางคืนมาเป็นเกณฑ์นะคะ แต่บอกก่อนนะคะ ตอนนั้นเป็นแค่ทฤษฎีเอาไว้คำนวณดาว ชาวบ้านทั่วไปก็ยังใช้ชั่วโมงยืดๆหดๆกันต่อมาอีกเป็นพันปีเลยค่ะ ทีนี้มาถึงคำถามที่คุณบ่นตอนแรกรายการค่ะ ว่าทำไม1ชั่วโมงต้องมี60นาทีล่ะ นั่นสิครับ อันนี้ใครทำ ฆาตกรคือชาวบาบิโลนค่ะ ล้อเล่นนะคะ คือชาวบาบิโลนเขาเก่งคณิตศาสตร์มาก แล้วเขาใช้ระบบเลขฐาน 60 เพราะมันหารลงตัวได้เยอะมากเลยค่ะ อ๋อ สะดวกในการคำนวณนี่เองครับ ใช่ค่ะ ต่อมานักดาราศาสตร์ชื่อประโตเลมี ก็เอาระบบนี้มาใช้แบ่งวงกลมท้องฟ้านะคะ แบ่งย่อยครั้งแรกเขาเรียกว่า partes minutae primae หรือส่วนเล็กแรก ซึ่งกลายมาเป็นคำว่า minute ค่ะ แล้วถ้าแบ่งย่อยลงไปอีกล่ะครับ ก็เรียกว่า partes minutes secundae ซึ่งกลายเป็น second หรือวินาทีนั่นเองค่ะ ฟังดูเป็นทฤษฎีจ๋าเลยนะครับ แล้วมันมาเป็นนาฬิกาข้อมือที่เราใช้จริงๆได้ตอนไหนล่ะครับ จุดเปลี่ยนคือนาฬิกากลไกในยุโรปยุคกลางค่ะ พอเราสร้างเครื่องจักรที่เดินติ๊กตอกด้วยจังหวะคงที่ได้ เครื่องจักรมันไม่สนฤดูกาลนี่คะมันยืดหดตามแดดไม่ได้หรอกค่ะ มนุษย์เลยต้องยอมแพ้เครื่องจักรงั้นแหละครับ ใช่ค่ะ เราเลยต้องเลิกใช้เวลาธรรมชาติ แล้วหันมาใช้ชั่วโมงที่เท่ากัน เพื่อให้เข้ากับนาฬิกานะคะ ยิ่งพอปีคศ 1656 มีการคิดค้นลูกตุ้มนาฬิกา หรือเพนดูลัมของนักวิทยาศาสตร์ชาวดัตช์คริสเตียนฮอยเกนส์ความแม่นยำสูงปรี๊ดเลยค่ะ เข็มนาทีกับวินาทีเลยเริ่มมีบทบาทจริง ๆ จังๆค่ะ แล้วผมจำได้ว่าพอมีรถไฟยิ่งหนักเลยใช่ไหมครับ ใช่ค่ะ รถไฟวิ่งข้ามเมือง ถ้าเวลาไม่เท่ากัน รถไฟชนกันเละเทะนะคะ จนนำไปสู่การประชุมในปี 1884 เพื่อกำหนดเวลาสมัยโลกอย่างที่เราใช้กันอยู่ทุกวันนี้ค่ะ สรุปแล้วนะครับ อียิปต์ให้โครง 24 ช่อง กรีกทำให้มันเท่ากันในกระดาษ และเครื่องจักรบังคับให้มันเท่ากันในชีวิตจริงใช่ไหมครับ ถูกต้องค่ะ ดังนั้นคำถามที่ว่าทำในวันมี 24 ชั่วโมงคำตอบคือมันไม่ใช่กฎของจักรวาล แต่คือบันทึกการเดินทางของมนุษยชาติค่ะ ขมมากครับ และคำถามสุดท้ายที่อยากฝากคุณผู้ชมคือ ในยุคที่เราวัดเวลาได้ละเอียดระดับนาโนวินาทีแบบนี้ เรากำลังเป็นเจ้านายของเวลา หรือเรากลายเป็นทาสของเข็มนาฬิกากันแน่ ใครที่รู้สึกว่านาฬิกาปลุกคือศัตรูทางจิตวิญญาณ คอมเมนต์ระบายกันมาได้เลยนะคะ ถ้าคุณชอบเรื่องราวสนุกๆ ได้สาระเปิดมุมมองใหม่แบบนี้ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ และกดติดตาม Zero to Know ไว้เลยนะครับ แล้วเจอกันใหม่ตอนหน้าค่ะ กับเรื่องเล่าที่สนุกกว่าที่คิดครับ จากศูนย์สู่รู้ สนุกทุกคลิป